ช็อตนี้ครับได้มีโอกาสยืนยิงยาวๆนะครับยืนยิงแบบสบายๆเดี๋ยวดูฮะถ้าเป็นปืนชนิดอื่นนะเราได้คิวไปมากมายแล้วแต่พอเป็นปืน2ชนิดนี้3ชนิดนี้ลืมไปชนิดนึงครับ3ชนิดนี้ครับผมเอาแล้วจังหวะนี้เกิดอะไรขึ้นตัวแข็งเป็นปืน3ชนิดนี้ปุ๊บเนี่ยหาคิวไม่เจอครับบอกเลยโอกาสที่จะคิวชาวบ้านนะครับน้อยมากเลยครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกันในเกม War Robot กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมซึ่งครั้งนี้ผมจะมาทำคลิปคอนเทนต์เกี่ยวกับปืนให้เพื่อนๆได้รับชมกันนั่นก็คือปืนสีทองที่แย่ที่สุดนะครับเท่าที่เคยรู้สึกแล้วกันนะครับก็เป็นคอนเทนต์ค้างเอาไว้นะครับมีน้องๆขอเข้ามาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วช่วยทำคลิปเกี่ยวกับปืนสีทองนะครับที่ใช้งานแล้วแย่ที่สุดหรือไร้ประโยชน์ที่สุดนะครับคือณช่วงนี้ให้ดูกันหน่อยวันนี้ก็เลยจัดมาให้3ชนิดเลยทุกคนบอกได้เลยว่าเป็นปืนที่ไม่ควรอัพแล้วก็เหมือนกับปืนที่ตกรุ่นแบบใช้ประโยชน์แทบไม่ได้เลยนะครับนะพอขึ้นลีกสูงนี่ไม่มีประโยชน์เลยนะครับไม่ควรค่าแก่การนำมาใช้หรืออยู่ลีกล่างๆก็แล้วแต่นะครับไม่ควรเลยครับไม่แนะนำเลยนะมาดูชนิดแรกกันเลยนะครับนะนั่นก็คือปืนฉมวกทุกคนโอ้โหสายปืนฉมวกครับบอกได้เลยว่าเก็บเข้ากลุ่ไปเลยฮะหลังจากที่สมัยก่อนเนี่ยผมได้อัปเกรดจนเป็นแบบโอ้โหเลเวลสูงๆนะครับปัจจุบันนี้นะครับปืนประเภทฉมวกนะครับนี่เลยตามนี้เลยสไปร์นะครับสเตรงแล้วก็อันเนี้ยตระกูลมันเลยอะนะครับยกตระกูลเลยนะครับคือมีดาเมจที่ค่อนข้างรุนแรงก็จริงมีความพิเศษตรงมีโล่เหลืองด้วยนะครับมีโล่เหลืองเป็นอาวุธชนิดเดียวเลยนะครับที่มีโล่มาให้ติดตัวนะครับโล่เหลืองก็16,000เลยอะไรประมาณนี้แต่ด้วยอัตราการยิงที่ช้ามากๆครับแล้วก็ยิงได้ระยะสั้นมากๆก็คือ150ครับปืนชนิดนี้ไม่มีประโยชน์เลยทุกคนแถมแทบจะไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำตายก่อนนะกว่าจะได้ยิงนะครับปืนชนิดที่2ครับเรามาดูกันหน่อยปืนสายเขาเรียกว่าปืนสนิมครับสมัยก่อนโหดมากๆก็คือแดมเปอร์ปืนตระกูลนี้ทั้งตระกูลเลยนะครับนะครับเป็นปืนที่ทำให้เกิดเอฟเฟกต์สนิมซ้อนทับกันนะครับคือเพื่อนศัตรูที่โดนยิงเนี่ยจะฮิวเลือดไม่ค่อยขึ้นนะครับผมโอ้โหยิงได้500 เมตรครับรีโหลด5 วินาทีโดนเนิร์ฟจนแบบว่าทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆฮะนะครับยิงไปเนี่ยคนยิงก็เหนื่อยนะครับคนโดนยิงเนี่ยยิ้มเลยไม่ได้เจ็บอะไรมากมายถึงจะฮิวเลือดไม่ขึ้นแต่โดนเรายิงเข้าไปก็คือแทบจะไม่มีส่วนร่วมกับเกมเลยนะครับปืนชนิดที่3ครับจัดให้3ปืนเลยมาคู่กันกับแดมเปอร์ครับนั่นก็คือทริกสเตอร์แล้วก็ดีซีเวอร์เป็นปืนประเภทเป็นปืนประเภทไอ้นี่ฮะปืนกรดนะครับทุกคนก็คือปืนที่มีเอฟเฟกต์ DOT นั่นเองนะครับยิงไปแล้วจะทำให้คู่ต่อสู้นั้นติดเอฟเฟกต์ดอทครับดูดเลือดนั่นเองนะยิงได้500 เมตรครับดาเมจโคตรเบาบอกเลยนะครับโดนเนิร์ฟไปหนักเช่นเดียวกันนะครับทั้งตระกูลเลยทุกคนไม่ว่าจะเป็นขนาดหนักขนาดกลางขนาดเล็กนะครับคือมันเป็นปืนที่บอกได้เลยว่าถ้ามีปุ๊บเนี่ยขายไปได้เลยครับนะถ้าไม่จำเป็นจริงๆหรือไม่มีเล่นจริงๆเนี่ยโอ้โหค่อยเอามาใช้นะครับแต่ก็มันก็บังที่บอกฮะอัพไปแล้วเสียเงินเสียทองอย่างหนักแน่นอนเดี๋ยวไปดูกันครับว่าเป็นยังไงกันบ้างเวลาเล่นแล้วน่าปวดหัวน่าเจ็บใจขนาดไหนไปลุยกันเลยครับผมถ้าเพื่อนๆเติม DJM ก็อย่าลืมใส่โค้ด RUNGCH ด้วยนะครับผมลิงก์ร้านค้าอยู่ใต้คลิปแล้วนะทุกคนขอบคุณครับเรามาเริ่มกันเลยครับทุกคนเรามาดูกันว่าความห่วยหรือความที่มันยิงได้แย่แล้วก็ดาเมจก็น้อยเอฟเฟกต์เนี่ยกว่าจะเกิดผลก็นานนี่ครับมันเป็นยังไงเล่นแล้วทำไมมันถึงได้อึดอัดขนาดนี้นะครับถึงทำมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันเดี๋ยวจะว่าทำแต่คลิปปืนแรงๆปืนห่วยๆเนี่ยก็ทำให้ดูด้วยเหมือนกันนะครับแม่ผมไม่อยากใช้คำว่าห่วยเลยนะทุกคนคือเอาแบบว่าใช้คำว่าแย่แล้วกันนะนี่ครับต่อให้ศัตรูมีเลือดน้อยยังไงครับผมเราก็แทบจะสะกิดมันไม่ได้เลยนะแล้วแถมตัวเองโดนยิงตายด้วยนะครับจังหวะฉุกเฉินจะใช้ปืนชนิดนี้เนี่ยหมดสิทธิ์ครับนะบอกเลยหมดสิทธิ์ครับผมลองเล่นมาหลายเกมนะครับเพื่อพิสูจน์ว่า
มันแย่จริงหรือเปล่าแต่ผลสรุปออกมาก็คือต้องยอมรับครับเมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไปมันแย่จริงๆครับปืนตระกูลนี้นะครับก็คือเจ้าแดมเปอร์แล้วก็เจ้าพวกดีซิเวอร์นะครับปืนกรดสมัยก่อนกับปืนสนิมสมัยก่อนเนี่ยมันยิงได้เร็วก็จริงนะครับเนี่ยยิงได้ค่อนข้างถี่ก็จริงนะครับแต่ว่าดาเมจมันน้อยมากนี่ครับแล้วก็เอฟเฟกต์ที่ส่งผลกับศัตรูเนี่ยคือมันก็น้อยเช่นเดียวกันนะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าไม่คุ้มค่าในการอัพมาเลยนะครับแต่ที่ผมอัพเนี่ยผมไม่ได้ว่าเพิ่งอัพนะครับผมก็เล่นไปอัพไปนะครับในยุคที่มันรุ่งเรืองเนี่ยมันเล่นดีมากๆนะครับเป็นปืนที่ยิงเร็วแรงเอฟเฟกต์เนี่ยสุดยอดกันเลยทีเดียวจัดเป็นปืนที่ดีมากๆนะครับแล้วก็อยู่ในเทียร์สีทองนะครับหรือเทียร์สี่เรื่อยมานะครับจนปัจจุบันครับโดนเนิร์ฟบ้างโดนเนิร์ฟดาเมจโดนเนิร์ฟอัตราการยิงคือสารพัดเลยจนทุกวันนี้ครับแทบจะหายไปจากเกมแล้วนะครับโดยเฉพาะปืนฉมวกโอ้โหบอกเลยอย่าได้นำมาใช้โดยเด็ดขาดนะทุกคนนะครับต่อให้คุณมีเนี่ยคือถ้าไม่จำเป็นจริงๆเนี่ยคือผมใช้คำว่าอย่าใช้เลยดีกว่านะครับผมว่าขายทิ้งไปเลยเอาเงินไว้ใช้จะดีกว่านะครับขายทิ้งไปเลยจะดีกว่านะครับผมมองว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยต่อให้มันบัฟยังไงเนี่ยมันก็คงไม่ฟื้นแล้วนะครับเพราะว่าเป็นปืนที่ตกรุ่นจริงๆครับนะคงไม่ฟื้นแล้วแหละปืนปัจจุบันนี้เนี่ยแรงมากๆแล้วก็ยิงได้ไกลด้วยดูครับคือตัวเลขดาเมจเนี่ยเห็นแล้วสะเทือนใจมากๆนะครับเรามาดูปืนฉมวกกันหน่อยทุกคนผมจะได้ฆ่าใครหรือเปล่าผมจะได้แทงใครไหมปืนฉมวกครับที่ผมติดมากับเจ้าเฟนเลียเพราะว่ามันค่อนข้างถึกทนไงถ้าติดมากับตัวอื่นเนี่ยแป๊บเดียวตายครับไม่มีโอกาสเข้าหาคู่ต่อสู้อย่างแน่นอนก็เลยติดให้กับตัวอัลติเมทเฟนเลียครับเผื่อจะได้เห็นภาพปืนฉมวกนะครับที่ใช้ยิงบ้างอะไรประมาณนี้ได้ใช้อ่ะกลัวว่าเพื่อนๆจะไม่เห็นภาพที่จะได้ใช้ไง นี่ฮะเรามาดูครับโอ้โหต้องบุกเข้าไปใกล้ขนาดนี้ปัจจุบันนี้นี่อันตรายเหลือเกินครับการที่จะเข้าไปใกล้ศัตรูนะครับไหนจะฝ่าดงระเบิดของคาจิอีกไหนจะพาปืนลูกซองเข้าไปนะอุ้ยได้แอสซิสต์ด้วยนี่ครับเดี๋ยวดูฮะดูครับแทงจึ๊กจึ๊กคือกว่าจะแทงแต่ละทีเนี่ยใจแทบขาดนี่ครับเกราะนะครับโล่เหลืองที่ติดมากับปืนเนี่ยโอ้โหแป๊บเดียวตายครับผมนะช็อตเมื่อกี้อาจจะยังดูไม่ทันมาดูช็อตนี้กันดีกว่านะครับจะได้เห็นภาพกันแบบชัดๆไปเลยนะครับช็อตเมื่อกี้อาจจะดูแบบตะลุมบอลกันมากไปหน่อยช็อตนี้ครับได้มีโอกาสยืนยิงยาวๆนะครับยืนยิงแบบสบายๆเดี๋ยวดูฮะถ้าเป็นปืนชนิดอื่นนะเราได้คิวไปมากมายแล้วแต่พอเป็นปืน2ชนิดนี้3ชนิดนี้ลืมไปชนิดนึงครับ3ชนิดนี้ครับผมแล้วจังหวะนี้เกิดอะไรขึ้นตัวแข็งเป็นปืน3ชนิดนี้ปุ๊บเนี่ยหาคิวไม่เจอครับบอกเลยโอกาสที่จะคิวชาวบ้านนะครับน้อยมากเลยครับจังหวะยิงแบบต่อเนื่องไม่มีดาเมจเพียงพอที่จะแย่งคิวจากชาวบ้านแล้วก็ไม่ได้แอสซิสต์ด้วยทุกคนเรียกได้ว่าเล่นทั้งเกมเนี่ยไม่ได้อะไรเลยครับดูครับเดี๋ยวดูนี่ครับหรือว่าผมจะเล่นไม่เก่งก็ไม่รู้นะนั่นแหละคนอื่นมองแล้วบอกเฮ้ยพี่หลังเล่นไม่เก่งเองหรือเปล่านะครับก็ช่วยๆกันดูแล้วกันนะถ้าเป็นแบบนั้นผมเองก็ยอมรับนะครับดูครับแอสซิสต์ยังไม่ได้เลยนะครับยิงตั้งนานนะครับตัวเลขดาเมจเนี่ยอยู่ที่ 20,000 กว่ายิงหมดแม็กนะครับหมดแล้วหมดอีกนะครับยิงให้ตายบอกเลยนะครับยิงจนเหนื่อยคนยิงท้อนะครับคนยิงท้อเลยนะครับชึบไปครับดูฮะนี่ครับเลือดน้อยๆนี่ครับยิงโดนนะทุกคนไม่ใช่ว่าไม่โดนนะครับดูนะครับดูดาเมจขึ้นมาครับเห็นตัวเลขกันชัดๆครับถ้าจะหวังดาเมจจากปืนพวกนี้นะจบเฮครับแล้วดูเอฟเฟกต์ครับนะเห็นป่ะดูดินะครับคู่ต่อสู้ก็ไม่กลัวเลยนะครับผมนะครับคู่ต่อสู้ไม่กลัวฮะและคิวก็ไม่ได้คิวด้วยนะครับแบบนี้เลยทำอะไรไม่ได้เลยครับพอดาเมจน้อยปุ๊บเจาะเกราะก็ไม่ได้นะครับทำอะไรใครไม่ได้เลยปืนชนิดนี้เข้าไปสกิดครับสกิดให้ชาวบ้านรู้เท่านั้นเองว่าเรากำลังยิงคุณแล้วนะ อะไรประมาณนี้นี่ครับดูครับยิงตั้งนานโอ้โหได้แอสซิสต์แล้วเราก็ตายครับ
เปรียบเทียบง่ายๆถ้าเป็นปืนชนิดอื่นนะยืนยิงยาวๆแบบนี้คู่ต่อสู้เนี่ยตายไปหลายตัวแล้วนะครับนี่มาดูปืนชนิดนี้บ้างปืนกรดนะครับอันนี้ให้เอฟเฟกต์ดอสนะครับผมนะให้เอฟเฟกต์ดอสเมื่อกี้ให้เอฟเฟกต์สนิมดูครับดาเมจครับปุ๊บปั๊บยังไงก็ยังไม่ให้คิวอยู่ดีนี่ครับยิงยาวๆถ้าเพื่อนๆบอกว่าเฮ้ยพี่หลังหุ่นของพี่หลังนะมันติดปืนน้อยเกินไปโอ้โหนี่ครับบอกเลยผมไม่เสี่ยงเลยนะครับถ้าเกิดอย่างเช่นเราเจอติดปืนตระกูลนี้นะครับถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะแต่คุณต้องแอบดีๆนะครับถ้าโดนยิงสวนกลับมาในขณะที่เรากำลังยิงอยู่นี่ยับเลยนะดูครับจังหวะนี้ยิงครับปึ๊บยังไงฮะโอ้โหยิงนานมากเลยครับบอกเลยยิงนานมากครับแล้วก็เหมือนกับไม่ได้เลยอ่ะนี่ฮะพอโดนคู่ต่อสู้ยิงเข้าไปเนี่ยโอ้โหยุบหัวภาพแล้วพอมายิงใส่เจ้าเล็กบอกเลยว่าแหมไม่มีผลอยู่แล้วฮะเพราะเจ้าเล็กต้านทานดอทอยู่แล้วนะครับต้านทานดอทอยู่แล้วครับ DOT นะครับทำอะไรเจ้าเล็กไม่ได้ครับนี่ฮะแล้วก็ไม่ได้คิวไม่ได้แอสซิสไม่ได้อะไรเลยนะครับชาร์จยานแม่โอ้ที่สำคัญชาร์จยานแม่ก็ขึ้นช้ามากๆนะครับคือสรุปเลยนะครับว่าไม่ควรครับไม่ควรเลยบอกเลยนะครับไม่ควรอัพมาใช้นอกจากว่าคนที่เล่นใหม่ๆจริงๆนะครับอัพแค่ตักนิดๆหน่อยๆแล้วเอาไว้ใช้ครับแล้วถ้ามีโอกาสเปลี่ยนได้เปลี่ยนเลยฮะถ้าเกิดมีมาขายในตลาดก็บอกเลยว่าอย่าซื้อโดยเด็ดขาดนะครับต่อให้มีเลเวลมาร์ค2ก็เท่านั้นเองนะครับของผมนี่มาร์ค2เลเวลเกือบตันทั้งนั้นนะครับแต่พอเล่นไปแล้วเนี่ยก็ได้แค่นี้ฮะอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยวันนี้ก็ถือซะว่าเป็นคอนเทนต์นะครับสนุกแล้วกันนะเพราะว่ามีน้องๆขอเข้ามาตั้งแต่ปีที่แล้วผมจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับขอมาตั้งแต่ปีที่แล้วครับเมื่อปลายปีผมทำปืนที่แรงไปนะครับน้องก็เลยบอกว่างั้นทำปืนที่แย่ให้ดูหน่อยนะครับก็จัดให้แล้วกันในปีนี้นะครับปืนสีทองที่แย่มากๆ จัดให้3ชนิดเลยนะครับแย่มากๆจริงๆครับนะแย่จริงๆฮะคือแม่เหมือนมีชีวิตอยู่ไปวันๆนะครับนะเหมือนมีชีวิตอยู่ไปวันๆครับทำอะไรใครไม่ได้เลยฮะนี่ฮะเห็นไหมโอ้โหที่หลอดลดเร็วๆนะไม่ใช่ดาเมจเรานะทุกคนดาเมจคนอื่นครับนะครับที่เห็นหลอดเลือดยุบเร็วๆเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะแปลกใจโอ้โหดูที่พี่หลังยิงทีเดียวเลือดลดตั้งเยอะไม่ใช่ผมฮะ เป็นปืนคนอื่นดูดาเมจผมก่อนดูตัวเลขขึ้นแดงๆครับนี่ครับยิงตั้งนานมึงได้3-4 หมื่นนะทุกคนเรียนได้ว่าทั้งเกมอ่ะไม่ได้อะไรเลยนี่ครับผมลองแล้วครับลองหลายเกมเลยแหละมั่นใจเลยครับว่าไอ้ปืน3ชนิดนี้ไม่ควรค่าแก่การอัพอย่างยิ่งนี่ฮะดูครับอย่าให้เขายิงสวนมานะเขายิงสวนมานี่เราตาย ขำเลยครับแบบนี้นี่ครับก็เรียกได้ว่าไม่ควรค่านะย้ำอีกทีนะเดี๋ยวหลายๆคนข้ามมาดูครับข้ามไปข้ามมาไม่รู้ว่าคลิปนี้คือคลิปอะไรเรียบร้อยครับทนไม่ไหวแล้วเอาประมาณนี้แล้วกันก็เป็น3ชนิดปืนนะครับหรือปืน3ตระกูลที่ไม่ควรค่าแก่การอัพอย่างยิ่งนี่ครับดูฮะโอ้โหดีนะที่ชนะนะครับนะถ้าแพ้นี่เรียบร้อยครับติดลบกันบานเบอะนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับก็นะครับอย่างที่บอกนะไม่ควรค่าแก่การอัพแล้วก็การใช้อย่างยิ่งนะครับแต่ถ้าเล่นใหม่ๆโหลดมาเล่นใหม่ๆเนี่ยเพิ่งได้มาก็ใช้ไปก่อนนะครับอัพสักประมาณเลเวล5เลเวล6ก็พอไม่เปลืองเงินนะครับหลังจากนั้นก็หาโอกาสเปลี่ยนฮะไม่ไหวจริงๆครับนี่ฮะขึ้นภาพไปดูเลยทั้ง3ชนิดครับตระกูลดัมเปอร์ตระกูลดีซิฟเวอร์แล้วก็ตระกูลฉมวกโละทิ้งไปได้เลยและเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับมีอะไรก็คอมเมนต์มาคุยกันสนุกๆนะทุกคนไม่ต้องดราม่าเยอะไม่ต้องหยาบคายนะครับบ๊ายบายรักทุกคนเสมอ